กำพร้างวัวทองการครั้งหนึ่งนานมาแล้วในเมืองกาสียังมีสองสามีภรรยาคู่หนึ่งใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายแต่ทว่าฝ่ายภรรยานั้นมีคำสาปประหลาดติดตัวในเวลากลางวันนางจะเป็นหญิงสาวรูปงามแต่ยามค่ำคืนนางจะกลายร่างเป็นผีโพรงที่มีความอยากในของดิบของคาวอย่างรุนแรงนางต้องแอบหนีสามีออกไปไล่จับกบเขียดตามทุ่งนาหรือคุ้ยหาซากสัตว์และซากศพในป่าช้ากินเป็นอาหารเพื่อประทังความหิวโหยในร่างอสูรเมื่อเรื่องราวของผีโพรงแพร่สะพัดไปถึงหูของท้าวปาปังคราชกษัตริย์ผู้โหดเหี้ยมและไม่ยอมให้มีสิ่งใดมาทำให้เมืองของพระองค์ต้องมัวหมองจึงมีราชองค์การขับไล่สองสามีภรรยาออกจากเมืองทั้งคู่จำต้องระหกระเหินเข้าไปใช้ชีวิตอย่างยากลำบากในป่าลึกตามลำพังต่อมาภรรยาได้ตั้งครรภ์แต่เมื่อคลอดบุตรคนแรกออกมากลับเป็นลูกวัวตัวผู้แม้จะเสียใจแต่ทั้งสองก็ยังคงมอบความรักและเลี้ยงดูเป็นอย่างดีและตั้งชื่อให้ว่าวัวเขาทอง1 ปีให้หลังนางก็ได้ให้กำเนิดบุตรชายอีกคนซึ่งเป็นมนุษย์ปกติทั้งสองดีใจมากและตั้งชื่อให้ว่ากำพร้างวัวทองสองพี่น้องเติบโตมาด้วยกันในป่าและรักใคร่ผูกพันกันอย่างยิ่งกำพร้าวัวทองขี่หลังพี่ชายไปไหนมาไหนเสมอเมื่อกำพร้าวัวทองอายุได้5 ขวบคืนหนึ่งเขาได้แอบเห็นมารดาของตนกลายร่างเป็นผีโพรงและออกไปหากินด้วยความหวาดกลัวและคิดว่าตนกับพี่ชายไม่ควรเป็นภาระให้พ่อแม่ที่ยากจนอีกต่อไปเขาจึงชวนพี่ชายออกเดินทางจากบ้านเพื่อไปแสวงโชคและสร้างชีวิตด้วยตนเองในเมืองกาสีสองพี่น้องเดินทางรอนแรมมาจนถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่งในเขตเมืองกาสีที่นั่นเขาได้พบกับกลุ่มเด็กเลี้ยงบัวที่กำลังเล่นสกาเกมพนันชนิดหนึ่งอยู่ใต้ต้นไทรใหญ่ด้วยความอัศจรรย์ใจในวัวเขาทองเหล่าเด็กเลี้ยงวัวจึงท้ากำพร้าวัวทองเล่นสกาโดยเอาห่อข้าวกลางวันของพวกตนเป็นเดิมพันแต่กำพร้าวัวทองผู้เฉลียวฉลาดก็สามารถเอาชนะได้ทุกครั้งจนได้ห่อข้าวมามากมายชื่อเสียงของเด็กน้อยและวัววิเศษจึงเริ่มโด่งดังไปไกลจนในที่สุดเรื่องราวก็ดังไปถึงพระกันของท้าวปาปังคราชด้วยความอิจฉาริษยาและไม่ต้องการให้ใครมามีชื่อเสียงเด่นดังกว่าตนพระองค์จึงเรียกสองพี่น้องเข้าเฝ้าและท้าพนันสกาหากกำพร้าวัวทองชนะจะยกเมืองให้ครองครึ่งหนึ่งแต่ถ้าแพ้จะตกเป็นทาสรับใช้ไปตลอดชีวิตแน่นอนว่ากำพร้าวัวทองก็เป็นฝ่ายชนะไปได้อีกครั้งท้าวปาปังคราชโกรธแค้นมากจึงเปลี่ยนการพนันเป็นการชนวัวโดยบังคับให้ชาวบ้านนำวัวของตนมาสู้กับวัวเขาทองหากวัวของใครแพ้เจ้าของจะต้องถูกประหารแต่แม้จะส่งวัวมารุมกี่ร้อยตัววัวเขาทองซึ่งแท้จริงแล้วคือพระอินทร์ที่อวตารลงมาช่วยเหลือก็สามารถเอาชนะได้ทั้งหมดเมื่อจนปัญญาท้าวปาปังคราชจึงหันไปใช้ไสยศาสตร์มนต์ดำพระองค์ประกอบพิธีบวงสรวงด้วยเลือดสดๆเพื่อปลุกเหราอสูรร้ายในตำนานซึ่งเป็นอารักษ์ประจำเมืองให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาการต่อสู้ครั้งสุดท้ายจึงอุบัติขึ้นเหรามีฤทธิ์เดชร้ายกาจเมื่อถูกวัวเขาทองขวิดจนหัวขาดหัวของมันก็จะงอกขึ้นมาใหม่เป็นทวีคูณจาก1เป็น2จาก2เป็น4จนมีหัวนับร้อยหัววัวเขาทองต่อสู้จนหมดเรี่ยวแรงและสิ้นใจลงในที่สุดหลังจากพ่ายแพ้กำพร้าวัวทองก็ต้องตกเป็นทาสรับใช้ของท้าวปาปังคราชตามสัญญาแต่กษัตริย์ผู้ชั่วร้ายก็ยังคงหาทางกลั่นแกล้งเพื่อจะสังหารเขาให้ได้พระองค์สั่งให้กำพร้าวัวทองไปถางป่าบนดอย3 ลูกให้เสร็จภายในวันเดียวโดยมอบมีดและฉอบที่ทำจากขี้ครั่งหรือขี้ผึ้งที่ไม่มีทางใช้งานได้จริงให้แต่เมื่อกำพร้าวัวทองอธิษฐานขอความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์
พระอินทร์ก็แปลงกายเป็นชายชราลงมาใช้เวทมนต์ถางป่าให้จนหมดท้าวปาปังคราชยังไม่ยอมแพ้ สั่งให้กำพร้าวัวทองไปเผาป่าที่ถางแล้วให้สิ้นซากท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายลงมาซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยแต่พระอินทร์ในร่างชายชราก็ลงมาช่วยอีกครั้งโดยเสกให้ไฟลุกท่วมภูเขาทั้ง3 ลูกจนกลายเป็นเท่าฐานไปในที่สุดท้าวปาปังคราชจึงออกคำสั่งสุดท้ายที่โหดเหี้ยมที่สุดนั่นคือให้กำพร้าวัวทองไปสร้างปราสาทเพชรพลอยกลางมหาสมุทรพร้อมกับสะพานแก้วที่เชื่อมมายังเมืองกาสีให้เสร็จภายในคืนเดียวและอธิษฐานเป็นครั้งสุดท้ายคำอธิษฐานของเด็กน้อยผู้มีคุณธรรมได้สะเทือนไปถึงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เหล่าเทวดานาคครุฑอสูรและคนทันจึงพร้อมใจกันลงมาเนรมิตปราสาทและสะพานอันงดงามวิจิตรการตาขึ้นกลางมหาสมุทรตามคำขอเมื่อท้าวปาปังคราชและเหล่าบริวารตื่นมาเห็นปราสาทและสะพานในตอนเช้าก็ดีใจจนลืมตัวรีบวิ่งข้ามสะพานเพื่อไปยึดครองปราสาทนั้นแต่ทันทีที่ท้าวปาปังคราชก้าวไปถึงกลางสะพานเหล่าเทวดาก็พร้อมใจกันสลายปราสาทและสะพานให้หายวับไปกับตาร่างของกษัตริย์ผู้ชั่วร้ายและเหล่าบริวารจึงดิ่งลงสู่ก้นมหาสมุทรกลายเป็นอาหารของฝูงปลาไปในที่สุดเมื่อเมืองกาสีปราศจากผู้ปกครองเหล่าเสนาอมาตย์และชาวเมืองซึ่งเลื่อมใสในคุณธรรมของกำพร้าวัวทองจึงพร้อมใจกันประกอบพิธีราชรถเสี่ยงทายเพื่อหาเจ้าเมืองคนใหม่แล้วราชรถก็วิ่งไปหยุดอยู่ตรงหน้าของกำพร้าวัวทองกำพร้าวัวทองจึงได้ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แห่งเมืองกาสีได้รับพระนามใหม่ว่าท้าวอินทวังและได้อภิเษกสมรสกับพระธิดาของท้าวปาปังคราชปกครองบ้านเมืองด้วยทศพิธราชธรรมนำความสงบสุขมาให้ชาวเมืองกาสีสืบไปอย่างยาวนาน